2 ตัวแล้วซื้ออะไรอ่ะฝนมันตกละจ๋าข้างนี้ก็คือรองเท้าไปจะเข้าซื้อรองเท้านะคะ โหลำบากว่ะไปก่อนแล้วเนี่ยตกดิ ไปเท่าไหร่ อัดวิดีโอเหรอ